อยากรู้กันไหมคะว่าเราควรจะมีรูปร่างกายยังไงถึงจะเป็นรูปร่างที่อยู่ในอุดมคติของคนทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Or Diary นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องลักษณะของสัตตบุรุษถูกไหมจริงๆต้องบอกว่าที่เขาใช้คำว่าสัตตบุรุษเพราะว่าในสมัยก่อนเขาไม่สนผู้หญิงเลยเขาจะเอาแต่ผู้ชายอย่างเดียวและส่วนใหญ่อะรูปร่างหน้าตาของผู้ชายอะก็ต้องออกเป็นแนวนักรบก็คือตัวใหญ่ร่างใหญ่มีสมส่วนคือถ้าสมมติใหญ่ข้างบนเล็กข้างล่างเขาก็ไม่เอาคือจริงๆอ่ะมันก็จะมีถ้าคนไทยเรียกนรลักษณ์นะใช่คำนี้แต่นรลักษณ์มันคือนรลักษณ์กับสัตตบุรุษต่างกันนะอย่างลักษณะปิติของพระพุทธเจ้าก็ต่างด้วยแล้วก็นรลักษณ์ของประเทศไทยก็อย่างเมืองนอกก็อย่างนะก็เหมือนกับฟิกเกอร์บอดี้ของเราคือต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกันอย่างอินเดียก็จะเป็นอย่างหนึ่งอย่างไทยก็จะเป็นอย่างหนึ่งนึกออกปะแต่ด้วยความที่มันคงมาจากถิ่นเดิมเดียวกันก็คือเพราะว่าประเทศแรกต้องพูดว่าประเทศแรกที่ดูโง่เฮงดูร่างกายก็คืออินเดียนะคะอินเดียเริ่มก่อนประเทศแรกใช่ทีนี้พออินเดียเริ่มหลังจากนั้นอ่ะมันก็ถูกถ่ายมาเพราะว่าเราเดินทางใช่ไหมมีเส้นทางมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามความเชื่อแล้วก็วัฒนธรรมที่เกิดขึ้นของแต่ละที่เพราะอย่างคนจีนเนี่ยบางยุคบางสมัยก็ชอบผู้หญิงอวบหน่อยบางยุคบางสมัยก็ชอบผู้หญิงผอมมากเวลาเราไปดูเทพกรีกอ่ะเราจะเห็นว่าเทพกรีกอ่ะไม่มีเอวเล็กๆนะใช่ผู้หญิงขนาดวีนัสอ่ะยังชับบี้เลยไซส์ใหญ่มากเพราะว่าสมัยก่อนเขาคิดอย่างนี้ค่ะถ้าผู้หญิงตัวเล็กออกลูกไม่ได้ใช่ดังนั้นเนี่ยต้องตัวใหญ่สะโพกใหญ่จะได้ออกลูกได้เยอะๆแล้วผู้หญิงสมัยก่อนนะออกลูกมากกว่า10คนถือว่าเจ๋งโอ้โหเฮ้ยแต่มันมีเวลาเพราะมันให้แต่งงานอายุ15แม่ใช่แม่พิมมาเรียมตัวเน็ตไงมีลูกเยอะทั้งชีวิตมีแต่ลูกท้องแม่ทั้งใช่เพราะเขาถือว่าผู้หญิงออกลูกเยอะถึงถือเป็นหญิงดีแบบเป็นเกิดมาครบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นหญิงเป็นแบบแล้วแต่ว่าถ้าอย่างของคนไทยเราก็มีนะไอ้เรื่องออกลูกเนี่ยก็คือถ้าออกลูกชาย4ลูกสาวปิดท้ายเขาถือว่าถ้าเป็นคนสมัยก่อนนะคืออย่างสมมุติถ้าเป็นแค่ขนมไก่กาข้างล่างแต่ออกลูกแบบเนี้ยต้องให้ตำแหน่งเลยต้องให้ตำแหน่งเหมือนกับว่ามันครบมันแบบความเชื่อต่างๆใช่คือจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกผู้หญิงเขาให้ดูเรื่องนี้อย่างเดียวแต่สัตบุรุษเขาจะเขาดูหมดเลยตั้งแต่ช่วงคอช่วงตัวองคชาตขาดูหมดของพระพุทธเจ้านี่ดูแค่นี้นะคะลักษณะปิติมีแค่นี้ทั้ง5อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่32เขาจะมีจตุทวารโคตทเนี่ยนะก็คือต้องทองแหละจักรุทวารทำไมสวดทุกวันแล้วทำไมพอมาถึงตรงนี้ลืมวะเดี๋ยวเอาไปนะคือโดยปกติแล้วต้องบอกว่าเวลาเขาดูของพระพุทธเจ้าเขาก็จะดูว่ามองได้ไกลแค่ไหนหูได้ยินแค่ไหน32ประการเนี่ยไม่ใช่ไหม32ประการไม่มีอยู่ในประวัติศาสตร์เลยนะไม่รู้มาจากไหนก็เกิดคนไทยชอบพูดว่าเกิดครบ3เกิดมาครบ32จริงๆเราไม่บุญอวัยวะเรามีมากกว่า32ชิ้นนะเคยอ่าน32เนี่ยตลกนะตาเนี่ยต้องโตกว่าครึ่งหน้าแบบมึงลองคิดคนตาโตตัวนี้มึงเคยเห็นการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยก่อนปะตาหวานนั่นแหละ32ประการเฮียไล่มันเกินถึงโหนกแก้มไม่จริงๆอวัยวะมนุษย์มีมากกว่า32แต่ไม่รู้มาต้องสารภาพว่าเหมือนไอ้เนี่ย227ข้อศีลน่ะอันนี้เอามาจากไหนก็ไม่รู้เพราะถ้าใครที่ศึกษาธรรมะเราจะเห็นเลยว่ามันไม่มีตัวเลขนี้อยู่ในธรรมะนึกออกปะแล้ว32เนี่ยมันไม่เคยมีอวัยวะมนุษย์32อะจริงแต่มันก็มีมาไงแล้วก็เป็นความเชื่อที่หลายๆออกมามันก็พูดกันจนติดปากขอให้มีลูกครบ32ก็พออะไรอย่างเงี้ยใช่เกิดมาครบ32ก็อยากจะบอกว่าถ้าลูกมึงออกมา32จริงมึงนั่นแหละร้องไห้ที่สุดแต่อย่างงี้แสดงว่าแบบไอ้ร่างกายหรือแบบลักษณะที่แบบดีมาว่ามันอยู่กับแต่ละวันมาว่ามันไม่ได้ว่า
มาคิดว่ามันน่าจะอยู่แต่ละวัน เพราะถ้าให้พูดจริงๆอย่างสมมุติกัดตาวันกัดไปเกิดเหมือนคนวันพุธอยู่ๆกัดเอาตาของอังคารมาตาตีนึกออกวะ ขาสั้น ก็ไม่ได้นะป้อมๆอ่ะ ไม่ได้นะนึกออกปะ มันก็สุดท้ายมันก็คือเราก็เรียนรู้กันว่าแบบแต่คนแต่ละวันต้องถ้าเป็นภาษาไทยคือนรลักษ์ใช่ไหมว่าแบบอย่างจริงๆเอาง่ายๆก็คือทรงคิ้วก็ได้อย่างเนี้ยทรงคิ้วพฤหัสอันเนี้ยทรงคิ้วพุธอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูเพราะอย่างสมัยก่อนที่มาเขาสอนเรื่องโง่เฮงอ่ะคิ้วเป็นอะไรที่แบบเราสอนก่อนอย่างแรกเลยเพราะเป็นอะไรที่แบบจะต้องได้ ตอนนี้ต้องบอกว่า10 ปีให้หลังอ่ะมันใช้ไม่ได้ เพราะว่าคนอ่ะสมัยก่อนอ่ะคนจีนอ่ะเวลาหรือคนโบราณเวลาเขาแต่งหน้าเขากันคิ้วตามแนวรูปคิ้วเดิม ตอนนี้มีสักคิ้วปลูกคิ้วเยอะมาก เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นคิ้วเดิมแล้วไง มันไม่ได้ธรรมชาติ พอมันไม่ได้คิ้วเดิมอ่ะการจะดูคิ้วแล้วไปทายก็ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดม้าจะขำตายคืออะไรรู้ป่ะอย่างสมมุติว่าถ้าม้าเป็นคนวันศุกร์ปกติถ้ากันคิ้วเป็นคิ้วพุธจะดีใช่ป่ะ ใช่ มึงกันคิ้วเป็นคิ้วที่ไม่ควรเป็นอาจตายได้เพราะจริงๆคิ้วเนี่ยมันก็มีลักษณะแต่ว่าถ้าจริงๆถ้าเคยสอนแล้วแต่ว่าด้วยความที่แต่ละคนอาจจะฝีมือในการแบบอะไรเงี้ยมันไม่เท่ากันคือม้าบอกเลยอย่างคนวันศุกร์ถ้ากันคิ้วเป็นจันทร์อ่ะก็คือโค้งเป็นคันศรเลยใช่ปะกันคิ้วเป็นจันทร์เนี่ยไม่กล้าเดินใกล้เลยนะเพราะมันจะหงุดหงิดแล้วเหวี่ยงแล้วกูจะอยู่กับมันทำไมอะตาขวางใส่ดังนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาไปสักหรือไปกันคิ้วอะแล้วดูไม่เป็นอะแต่เขาชอบพูดกันมากเลยนะว่าสักคิ้ว3 มิติ 3D 6D 9D 8D โนแต่ที่ม้าเห็นน่ะคืออะไรรู้ป่ะตามโง่เฮงม้าชอบคำนี้มากแล้วกูก็งงว่ามึงตามโง่เฮงเนี่ยแต่หนูไปดูโง่เฮงใครวะหนูก็เห็นมีคิ้วอยู่ทรงเดียวอะโนคิ้วของโง่เฮงจริงมีทั้งหมด7 ใช่เพราะตามวันก็ต้องดูว่าใครเหมาะกับอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องอยู่ที่ความต้องการเราด้วยนะใช่อย่างสมมติว่าเราสักคิ้วให้มีเงินเราก็จะคิดแต่เรื่องเงินนึกเอาวะแล้วมันดีปะมันก็เครียดไปหาคนรอบข้างเขามองว่ามึงเคี่ยวมากอะใช่คือมันก็ต้องอยู่ที่ว่าอะไรที่เหมาะกับเราไงอยากได้อะไรถ้าเราเป็นคนเคี่ยวอยู่แล้วสักคิ้วเคี่ยวอีกตายเลยคนรอบข้างผูกคอไม่อยากอยู่ด้วยเลยนะดังนั้นก็คือต้องบอกนี้ว่าลักษณะปิติของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่ที่ความต้องการเช่นเราอยากที่จะฉลาดในเรื่องไหนล่ะคือเวลาเราจะทำอะไรที่มันเป็นการบังคับธรรมชาติอะเราไม่สามารถเอาทั้งหมดหรือไม่สามารถมันเจาะจงเฉพาะเรื่องเดียวเนี่ยมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียมาด้วยอย่างสมมติถ้าอยากได้เรื่องเงินเราก็ต้องยอมรับว่าเราต้องสูญเสียเรื่องบางเรื่องใช่เวลาที่อยู่ในครอบครัวอาจจะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยถูกคือมันไม่มีใครได้อะไรโดยไม่ต้องแลกอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากได้อะไรที่มันเป็นการฝืนธรรมชาติคุณก็ต้องพร้อมอ่ะคุณก็ต้องยอมที่จะสูญเสียในบางเรื่องด้วยเนาะ